ได้เลยจ้าทำไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดอาหารทะเลนะคะ นาเกลือตลาดบานโพน้องนึ่งย่างไหมคะนึ่งได้ย่างได้เลยจ้านึ่งย่างไหมย่างได้เลยจ้านึ่งย่างไหมคะพี่รู้ปะจ๊ะน้องนึ่งย่างไหมคะคนเยอะมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดลานโพนาเกลือค่ะ เป็นตลาดอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาค่ะ มีอาหารทะเลทุกอย่างเลย สดๆเลยค่ะมีหอยหวาน มีปลาหมึกนะคะมีหอยลาย มีแมงดาไข่ ของสุกแล้วก็มีโอ้โหปลาหมึกปลาหมึกกุ้งเป็นอะไรจ้าทุกคนนะเลยพี่ตัวใหญ่เลยจ้าหัวไข่เลยพี่เป็นเลยของยี่เลยพี่ตัวใหญ่800มันเป็นโขดหินอยู่ครับ เยอะแยะเลยค่ะ เลือกได้เลย เยอะมากหอยนางรมกั้งพี่ของยี่เลยจ้าเอาไว้20พี่มีเยอะแยะเลย ไม่รู้จะเลือกซื้ออะไรเลย เยอะไปหมดกุ้งหอยปูปลาหมึกปลากระพงสดๆปลาก็มี
ก่อนได้เลยจ้า ทำได้ไหมคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ขายบ้านนะสดๆนะคะ อะไรดีครับผมเลย โอเคแม่แม่อ๋ออันนี้อันใหญ่75 70อันนี้70กว่าช้างอ่ะเอาเป็นกว่าช้างอ่ะ